ยสงสัยกันไหมครับว่าภาพที่เราเห็นกันจนชินตาภาพการถวายเงินให้พระภิกษุเนี่ยทั้งที่เราก็ได้ยินมาว่าพระท่านรับเงินไม่ได้แล้วความจริงมันเป็นยังไงกันแน่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับเรื่องที่สำคัญมากๆต่อชีวิตของสมณะเลยก็คือเรื่องของเงินทองเนี่ยแหละครับนี่คือพระดำรัสที่ทรงพลังมากๆเลยนะครับเป็นคำพูดที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกฎข้อนี้เลยก็ว่าได้เป็นการวางรากฐานสิกขาบทที่สำคัญมากๆข้อหนึ่งในพระวินัยเลยซึ่งก็เปรียบเหมือนกับเป็นธรรมนูญหลักที่พระสงฆ์ใช้เป็นแนวทางปฏิบัติกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับเอาละครับเพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดนะวันนี้เราจะมาดูกันทีละประเด็นเลยเริ่มตั้งแต่ปัญหาในยุคปัจจุบันย้อนไปดูที่มาของพุทธบัญญัติอันเคร่งครัดไปดูเหตุผลและความเข้าใจผิดต่างๆว่าทำไมถึงยังเป็นแบบนี้แล้วทางออกที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้คืออะไรที่สำคัญคือวิธีถวายที่ถูกต้องทำยังไงและสุดท้ายอนาคตของเรื่องนี้อยู่ในมือของใครกันแน่ครับประเด็นแรกเลยปัญหาในโลกยุคใหม่ภาพที่เราเห็นกันจนชินตาแต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะคือภาพของญาติโยมที่ถวายซองปัจจัยให้พระเนี่ยมันเป็นอะไรที่เห็นกันเป็นปกติเลยใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังภาพที่ดูธรรมดานี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่เพราะว่ามันขัดแย้งกับข้อบัญญัติเดิมในพระวินัยแบบตรงๆเลยแล้วกฎข้อนี้มันมาจากไหนล่ะทำไมถึงต้องมีเพื่อจะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถึงแก่นเลยนะเราต้องย้อนเวลากลับไปดูเหตุการณ์หนึ่งในสมัยพุทธกาลกันครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นจากพระภิกษุรูปหนึ่งท่านชื่อว่าพระอุปนันทะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคือมีครอบครัวอุปถากครอบครัวหนึ่งเขาเก็บเนื้ออย่างดีไว้เพื่อจะถวายพระอุปนันทะแต่พอตอนเช้าลูกของเขากลับร้องจะกินเนื้อชิ้นนั้นครอบครัวนี้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการถวายเงินค่าเนื้อแทน1 กหาปณะและพระอุปนันทะท่านก็รับเงินนั้นไว้พอชาวบ้านทำนั้นเห็นเข้าก็พากันติเตียนเรื่องก็เลยไปถึงพระกันของพระพุทธเจ้าและจากเหตุการณ์นี้เองครับทำให้พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบทที่ชัดเจนและเข้มงวดกันมาเลยเพื่อเป็นมาตรฐานให้กับพระภิกษุทุกรูปนับแต่นั้นมาแล้วถ้าเกิดทำผิดล่ะจะเป็นยังไงการละเมิดกฎข้อนี้เนี่ยโทษของมันมีชื่อเรียกเฉพาะนะคะว่าอาบัตินิสักขิยปาจิตตีพูดง่ายๆเลยนะก็คือเป็นความผิดที่ต้องสละของที่ได้มาแบบผิดๆนั้นทิ้งไปก่อนแล้วก็ต้องไปแสดงตนหรือไปสารภาพความผิดตามขั้นตอนของพระวินัยเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องครับต้องบอกว่าข้อห้ามนี้คือครอบคลุมแบบเด็ดขาดจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ห้ามรับเงินรับทองด้วยตัวเองเท่านั้นแต่การใช้ให้คนอื่นไปรับแทนก็ไม่ได้หรือแม้จะเห็นเงินที่เขาวางไว้ให้แล้วเกิดความยินดีในใจแบบนั้นก็ได้เหมือนกันรวมถึงการมีบัญชีธนาคารเป็นชื่อตัวเองก็เข้าข่ายด้วยและที่สำคัญคือกฎนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สำหรับพระภิกษุนะครับแต่ครอบคลุมไปถึงสามเณรด้วยเรียกว่าปิดทุกช่องทางเลยโอเคมาถึงจุดที่หลายคนน่าจะสงสัยกันมากที่สุดก็คือกฎมันชัดเจนขนาดนี้แล้วทำไมเราถึงยังเห็นการรับเงินการถวายเงินกันอยู่ทั่วไปล่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันมีเหตุผลหลักๆอยู่ประมาณ4อย่างครับอย่างแรกเลยคือบางทีก็เพื่อไม่ให้ญาติโยมที่เขาตั้งใจมาทำบุญต้องเสียศรัทธาหรือเสียใจกลับไปอย่างที่2คือเพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการที่เป็นประโยชน์เช่นสร้างวัดสร้างโรงเรียนสนับสนุนการศึกษาอย่างที่3ก็เป็นเรื่องของความจำเป็นจริงๆเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าหนังสือเรียนหรือค่าเดินทางเวลาฉุกเฉินและอย่างสุดท้ายอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีก็คือความต้องการส่วนตัวอยากได้วัตถุสิ่งของต่างๆจะเห็นว่าเหตุผลมันมีตั้งแต่เรื่องดีๆไปจนถึงเรื่องกิเลสส่วนตัวเลยนะครับมันเลยซับซ้อนมากในยุคนี้แล้วก็มีความเข้าใจผิดยอดฮิตแหละนะครับที่บอกกันว่าธนบัตรมันก็แค่กระดาษไม่ใช่เงินหรือทองแบบสมัยก่อนที่พระพุทธเจ้าห้ามซะหน่อยความเข้าใจแบบนี้ต้องบอกว่าคลาดเคลื่อนไปพอสมควรเลยครับเพราะว่าในพระวินัยเนี่ยท่านให้ความหมายไว้กว้างกว่านั้นเยอะเลยคำว่ารูปียะในพระวินัยความหมายมันกว้างมากครับไม่ใช่แค่เหรียญหรือโลหะมีค่าแต่หมายถึงทุกอย่างที่สังคมในยุคนั้นๆตกลงกันว่าใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นธนบัตรบัตรเครดิตหรือแม้แต่เงินดิจิทัลในปัจจุบันก็ถือว่าเข้าข่ายทั้งหมดเลยครับจัดเป็นอักปิยวัตถุคือเป็นวัตถุที่ไม่สมควรสำหรับสมณะนั่นเองเมื่อมีข้อห้ามแต่ก็มีความจำเป็นแล้วจะทำยังไงล่ะเรื่องนี้พระพุทธองค์ทรงเล็งเห็นไว้แล้วครับท่านจึงได้วางระบบที่เป็นทางออกเอาไว้เป็นทางออกที่ชาญฉลาดมากๆที่จะช่วยสนับสนุนพระภิกษุได้โดยที่พระวินัยก็ไม่ต้องด่างพร้อย
ทางออกนั้นก็คือการมีคฤหัสถ์หรือฆราวาสเนี่ยแหละครับมาทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลจัดการเรื่องเงินทองให้ซึ่งคนคนนี้เราเรียกว่าไวยวัจกรหัวใจสำคัญของระบบนี้เลยนะก็คือมันทำให้พระภิกษุเนี่ยสามารถได้รับประโยชน์จากเงินนั้นคือได้ของที่จำเป็นมาใช้แต่ท่านไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวหรือควบคุมเงินนั้นด้วยตัวเองเลยแม้แต่น้อยเอาละทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญมากสำหรับพวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกชนเลยคือภาคปฏิบัติแล้วเราจะถวายปัจจัยยังไงให้มันถูกต้องตามพระวินัยซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่2วิธีหลักๆด้วยกันครับมาดูกันเลยมาดูวิธีแรกกันก่อนวิธีนี้คือผู้ถวายเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยเริ่มจาก 1. เราเลือกคนที่ไว้ใจมาทำหน้าที่เป็นไวยาวัจกรให้เรา 2. เราก็เอาเงินไปมอบให้ไวยาวัจกรคนนี้แล้วก็บอกเขาไปว่าเงินจำนวนนี้ให้ใช้จัดหาของที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุรูปนั้นๆนะ 3. เราต้องไปบอกพระท่านด้วยอาจจะเขียนเป็นใบปวารณาแจ้งท่านว่าเงินสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆของท่านได้ฝากไว้กับไวยาวัจกรคนนั้นแล้วนะครับพอทำแบบนี้เสร็จขั้นตอนสุดท้ายพระท่านก็จะสามารถไปขอของที่จำเป็นจากไวยาวัจกรได้ตามต้องการเลยไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยตราบใดที่ยังอยู่ในวงเงินที่เราถวายไว้ทีนี้มาดูวิธีที่2วิธีนี้จะต่างออกไปนิดหน่อยคือพระท่านจะเป็นคนระบุชื่อไวยาวัจกรเองแต่มีเงื่อนไขนะคือ 1. เราคนที่จะถวายต้องเป็นฝ่ายเริ่มต้นถามก่อนเลยว่าที่นี่ใครเป็นไวยาวัจกรครับคะ 2. พระท่านถึงจะบอกชื่อไวยาวัจกรได้ก็ต่อเมื่อเราถามเท่านั้นนะ 3. เราก็เอาเงินไปมอบให้ไวยาวัจกรคนนั้น 4. อันนี้สำคัญมากคือเราต้องกลับมาบอกพระท่านอีกครั้งว่าได้ทำเรียบร้อยแล้วทีนี้พอมาถึงขั้นตอนสุดท้ายพระท่านก็จะไปขอของได้เหมือนกันแต่มีข้อจำกัดครับคือท่านจะเอ่ยปากขอได้แค่3ครั้งและแสดงท่าทีเป็นในเช่นไปยืนนิ่งๆใกล้ๆได้อีก6ครั้งซึ่งข้อจำกัดนี้เป็นกุศโลบายที่ฉลาดมากครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความอยากที่มันมากเกินไปนั่นเองเราคุยกันมายาวเลยนะครับแล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะก็ต้องบอกว่าการที่เราจะใส่ใจหรือละเลยกฎข้อนี้เนี่ยผลกระทบของมันใหญ่หลวงมากนะครับทั้งต่อตัวพระภิกษุเองและต่อภาพรวมของพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลยลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับมันชัดเจนมากถ้าพระท่านจับต้องเงินตรามันก็จะนำไปสู่ความเศร้าหมองกลายเป็นมีความคิดแบบผู้บริโภคมีแต่จะเพิ่มพูนตัณหาความอยากแล้วสุดท้ายศรัทธาของชาวพุทธก็จะลดน้อยถอยลงแต่ในทางกลับกันถ้าท่านรักษาพระวินัยข้อนี้ไว้ได้พรหมจรรย์ก็จะบริสุทธิ์งดงามความคิดก็จะเป็นแบบผู้สละโลกมีความสันโดษมากขึ้นและที่สำคัญคือมันจะทำให้ศรัทธาของพุทธบริษัทเราเนี่ยยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นไปอีกพระพุทธองค์เคยเปรียบเทียบไว้นะครับว่าภิกษุที่จับเงินก็เหมือนพระอาทิตย์หรือพระจันทร์ที่โดนเมฆบังแสงสว่างมันก็หายไปโอ้โหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยดังนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือการที่เราถวายปัจจัยอย่างถูกต้องเนี่ยตัวเราเองที่เป็นคฤหัสถ์ก็ได้บุญแบบมีปัญญาขณะเดียวกันก็ยังเป็นการช่วยให้พระภิกษุท่านสามารถรักษาความบริสุทธิ์ของพรหมจรรย์เอาไว้ได้ด้วยมันไม่ใช่กฎสำหรับพระอย่างเดียวนะครับแต่มันคือการปฏิบัติที่ต้องอาศัยความเข้าใจและความร่วมมือกันของทั้งสองฝ่ายเพื่อเกื้อกูลกันและกันสุดท้ายค่ะก็มาถึงคำถามสำคัญว่าการปกป้องและรักษาพระธรรมวินัยจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของใครกันแน่คำตอบมันก็คงชัดเจนอยู่ในตัวมันเองนะครับว่าความมั่นคงและอนาคตของพระศาสนาเนี่ยมันไม่ได้ฝากไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของพวกเราพุทธบริษัททุกคนที่จะต้องช่วยกันร่วมกันรักษาพระธรรมวินัยที่เป็นรากฐานนี้ไว้เพื่อให้พระพุทธศาสนาของเรายังคงความบริสุทธิ์และงดงามสืบต่อไปครับ